เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายมนุษย์เราไม่เหมือนกันฉะนั้นท่านจึงบอกว่ากรรมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตแตกต่างกันคำว่ากรรมในที่นี้ก็คืองานที่เราทำนี่แหละบางคนเป็นข้าราชการบางคนเป็นพ่อค้าบางคนเป็นกรรมกรบางคนเป็นคนขับรถขับเครื่องบินอาชีพของแต่ละคนเนี่ยทำให้มนุษย์แตกต่างกันเป็นจิตรกรก็มีเป็นนักเขียนนักบรรยายธรรมนักเขียนนวนิยายเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เป็นคนเย็บปักถักร้อยเป็นชาวไร่ชาวนาอาชีพแต่ละอาชีพล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งสิ้นและทำให้มนุษย์แตกต่างกันออกไปท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่าที่บอกว่ากรรมจำแนกสัตว์เนี่ยก็หมายความว่าการงานจำแนกคนให้แตกต่างกันออกไปถ้าเราทำงานเหมือนกันเราก็จะคล้ายๆกันเป็นทหารเรือทหารบกทหารอากาศเป็นตำรวจเป็นข้าราชการเป็นชาวนาก็จะแตกต่างกันละกับข้าราชการอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคำว่ากรรมจำแนกสัตว์ก็คือภาระหน้าที่ที่เขาแบกรับผิดชอบนี่แหละจะเป็นตัวจำแนกวิธีคิดก็แตกต่างกันอีกนะวิธีคิดของพ่อค้ากับข้าราชการก็แตกต่างกันออกไปนักการเมืองกับประชาชนทั่วไปก็แตกต่างกันฉะนั้นภาพรวมของคำว่ากรรมเนี่ยจึงมีคำว่าบุญมีคำว่าบาปอยู่ข้างหน้ามีกุศลอกุศลอยู่ข้างหน้าขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปเพราะฉะนั้นมนุษย์ของเราสามารถที่จะสร้างกรรมดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ด้วยมือของเราเองด้วยสติด้วยปัญญาของเราเองข้อสำคัญคือเราจะมีกิเลสเป็นตัวชี้เราให้ทำเราจะเป็นทาสหรือเป็นไทยอยู่ที่ใจของเราเอง